ติดตาม5กุญแจดีกันต่อนะในเรื่องคุณธรรมความดีมีข้อหนึ่งเนี่ยที่บุคคลใดต้องการที่จะอัปเกรดหรือยกระดับจิตใจของตนให้มีมาตรฐานในเรื่องความดีเอาไว้ในใจก่อนที่จะตายจากโลกนี้ไปข้อนั้นก็คือเรื่องของการใช้กุญแจดอกที่5เปิดใจเรียนรู้เลยยอมรับความจริงที่เกี่ยวข้องกับคุณธรรมความดีและสัจธรรมการเปิดใจเรียนรู้เรื่องนี้สำคัญนะครับเพราะว่าเวลาที่มีใครก็ตามมาว่ากล่าวตักเตือนเราเนี่ยนะเราก็จะได้มีการที่คราวก่อนที่ทำคลิปไว้ว่ามีการทำอย่างเงี้ยมันจะละมานะละความทิฐิถือตนเนี่ยได้ความดื้อก็จะลดลงหายไปมันก็จะอ่อนโยนดังนั้นข้อนี้คือสำคัญเวลาใครตักเตือนเราเนี่ยเรารับฟังได้เพื่อการเปลี่ยนแปลงทางที่ดีจำกันไว้นะสวัสดี